วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าในหัวของผมเนี่ยฮะเพลงของพี่แม็กเจนมันฮะแม่งลอยมาเลยแต่ตอนนี้นี่ต่างออกไปหน่อยครับเพราะว่าเป็นเรื่องของคนที่อาศัยอยู่กับป่าซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ถูกขีดเส้นนะฮะบังคับให้ย้ายออกไปอยู่เมืองเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันตอนที่ยังนั่งหลังรถกระบะมองภูเขามาจากระยะไกลเคยมาทำงานภาคใต้ที่ตันหยงมัดก็คือเนี่ยที่นราธิวาสก็รู้ผิวแล้วก็รู้ในเรื่องคนเรื่องวัฒนธรรมแต่ก็ไม่รู้ถึงแบบปัญหาคอนฟลิกต์ในพื้นที่นี้เรื่องที่อยู่อาศัยที่ทำกินอะไรเงี้ยครับคำว่าอุทยานสำหรับเราคนเมืองมันก็เท่ากับการอนุรักษ์กันแหละเลยยังรู้สึกแบบขัดแย้งคนอยู่กับป่ามันถูกต้องแล้วจริงไหมเอาจริงๆผมก็ยังกังวลอยู่อะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องความไม่สงบของชายแดนใต้มาหุ้มไว้เหมือนทะเลหมอกที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยปกคลุมฮะความซับซ้อนของป่าดงดิบเอาไว้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดกันยังไงบ้างจริงๆเราไม่รู้จักประเด็นนี้เลยแบบไม่รู้มาก่อนไม่รู้จักคำว่าบูโดเลยด้วยซ้ำก่อนมาก็คือพยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้เนาะแต่ว่าก็จะรู้แค่ข้อมูลดิบๆอะที่แบบว่าเขามีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนอื่นก็คือไม่รู้เลยเหมือนพื้นที่เนี้ยมันไม่ค่อยเป็นที่ถูกพูดถึงเท่าไหร่ถ้าถูกพูดถึงมันก็จะถูกพูดถึงในแง่ที่ว่ามันไม่สงบมันไม่น่ามามันภาพที่ติดอยู่ในหัวคนมันคือแบบความรุนแรงคนไม่อยากมาเที่ยวไม่อยากมาอะไรเงี้ยเหมือนก็เริ่มอ่านหานู่นหานี่อ่านมาเรื่อยๆแล้วเหมือนก็เรียนแบบในห้องมาด้วยอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วที่นี่มันมีปัญหาอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะโอเคจากข้างนอกมองมาข้างในแล้วพอเข้าไปล่ะโอ้ผมว่าเราก็เข้ามาลึกแล้วนะก็ยังมีอะไรที่มันซับซ้อนใต้เงาป่าบูโดแห่งนี้อยู่อีกหมอกก็เริ่มชัดและหนากว่าที่คิดก็ไม่แปลกนะฮะที่คนเมืองเนี่ยมักจะไม่ได้ยินนะฮะเพราะว่าเข้ามาลึกขนาดนี้เนี่ยยังเป็นแค่เสียงกระซิบอยู่เลยตอนนั้นทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะเขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกพอช.คือชาวบ้านในที่เทือกเขาเนี่ยเขาก็ทำหนังสือไปว่าถูกอุทยานประกาศเขตทับที่ดินทำกินตอนประกาศเขตปี 42แต่หลังจากประกาศเขตเนี่ยชาวบ้านก็สู้มาระยะหนึ่งแล้วมันไม่มีทางเขาก็ขอให้ลงมาเยี่ยมชาวบ้านลงเจตนาก็ไม่ได้ลงคิดว่ามาอะไรมาเยี่ยมก็ปี 49เนาะก็ลงมาแต่พอลงมาเห็นแล้วก็แบบโหไม่ทำไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะและไอ้ช่วงที่หายไประหว่างปี 42 ถึงปี 49 นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ2542 มีเพื่อนมาบอกว่าปีหน้าเราไม่ถึงขึ้นไปทำงานบนบูโดแล้วผมทำไมอุทยานมาประกาศเขตห้ามไม่ให้ขึ้นไปอะไรวะผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้นพยายามวิ่งไปหาอาจารย์ไปศึกษาหารือว่าถามว่าอุทยานนี่คืออะไรมีหน้าที่ทำอะไรบ้างพอชาวบ้านรู้อย่างนั้นชาวบ้านก็ตกใจกันทุกคนเลยในเขตนี้ทั้งหมดก็มี6 หลังมีบ้านเลขที่หมดก่อนประกาศนักสามารถขอบ้านเลขที่ได้หลังจากนั้นพอมีบ้านเลขที่เสร็จประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงบาดีจะย้ายข้าวก็ไม่ได้อาจจะปลูกสร้างใหม่ก็ไม่ได้ก่อนจะประกาศเป็นเขตอุทยานต้องให้ชาวบ้านทราบนี่อยู่ๆก็มาแปะใบประกาศบ้านผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ชาวบ้านยังไม่รับรู้จะรู้ยังไงไม่รู้เขาไม่ได้มาบอกไม่เลยคล้ายๆมันเป็นการทำของฝ่ายรัฐฝ่ายเดียวกระบวนการได้มาซึ่งระเบียบต่างๆนี่มันไม่ค่อยมาจากพื้นถิ่นจากท้องที่โดยแท้พอลงมาข้อเท็จจริงเราก็เห็นว่าเรื่องใหญ่คือความไม่เป็นธรรมความไม่เป็นธรรมมันมีผลไปสู่เรื่องความไม่ไว้วางใจกันก็จากนั้นน่ะก็ลงมาจนถึงปีนี้ก็ปี 63ก็13 ปี14 ปีก็พยายามที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับพวกเขาการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงบาดีเนี่ยซึ่งประกาศปี 2542เนี่ยมันเป็นธรรมกับชาวบ้านไหม
จากมุมของคนนอกอะรู้สึกว่าอุทยานมันคือสิ่งที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าดูแลป่ามันดูแลสัตว์มันดูแลธรรมชาติอะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นมุมนี้เลยว่ามันจะสามารถทำร้ายคนที่อยู่แถวนั้นได้เหมือนกันโดยธรรมชาติของคนทั้งโลกอ่ะถ้าแบบมองตามวิวัฒนาการคนมันก็อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วมันมีแค่คนชุดหนึ่งที่แบบมาอยู่ในเมืองใช่ปะล่ะแต่คนจำนวนมากก็ยังอยู่กับครึ่งกับธรรมชาติดูฟ้าดูฝนเก็บของในป่าอันนี้เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องปกติคือวิถีชีวิตของเขามันไม่ได้แยกออกจากป่ามันไม่ใช่เหมือนเราคนเมืองที่แบบว่ามีป่าแล้วก็มีบ้านอยู่ในเมืองหรืออะไรเงี้ยแต่มันคือแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่าใช้ประโยชน์ในที่นี้ก็คือมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปกรีดยางไปเก็บผลไม้มีสวนดูทรงมีอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือข้อมูลพื้นฐานอยู่ดีวันหนึ่งรัฐก็ประกาศพรบอุทยานเนาะแล้วก็มีการขีดเส้นว่าโอเคนี่คือที่เราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติไว้แต่เส้นนั้นมันดันกลายเป็นเส้นที่แบบมันอยู่บนสวนยางเขามันอยู่บนสวนทุเรียนเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าที่ของชาวบ้านไม่ใช่ที่ของเขาโดยแบบแท้จริงอีกต่อไปอะไรเงี้ยการกั้นพื้นที่แนวเขตก็กั้นโดยบนโต๊ะเวลาเขาขีดเส้นเนี่ยก็ไม่ได้ลงมาพออยู่กรุงเทพมันก็ขีดเส้นยังไม่รู้ว่าอยู่ในหมู่บ้านยาเช่นของจอยร้องเนี่ยโรงพยาบาลน่ะมันอยู่ที่เขตอุทยานโรงพยาบาลจอยร้องนี่ตัดขาดตรงกลางไปเลยอยู่ครึ่งหนึ่งในเขตอุทยานอยู่ในครึ่งหนึ่งของเขตเอกชนแล้วก็หมู่บ้านที่สุไหงปาดีทั้งหมู่บ้านเลยอยู่ในเขตอุทยานพอพิสูจน์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยอย่างกรณีอาสินรวมทั้งการตั้งถิ่นฐานชาวบ้านที่นี่ไม่ใช่คนบุกรุกชาวบ้านที่นี่เป็นคนดั้งเดิมเป็นดั้งเดิมเขาอยู่มา390ปีสิ่งที่บอก390ปีคือมัสยิดตะโลมะเนาะมัสยิดแห่งนี้เขารู้จักกันในนามของมัสยิด300 ปีผู้ก่อตั้งก็คือชื่อของมัสยิดเขาชื่อว่าดีฮุเซนเป็นผู้ก่อตั้งเป็นชาวลี้ภัยจากปัตตานีเป็นนักปราชญ์นักเผยแพร่ศาสนาที่มาก็คือช่วงระหว่างสงครามสยามกับปัตตานีก็มาในฐานะของลี้ภัยสงครามก็มาอยู่ที่นี่ทีนี้ประเด็นก็คือที่มาอยู่ที่นี่ว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ก็คือหนึ่งสิ่งแวดล้อมที่นี่มันดีสวยก็คือมีทั้งภูเขามีทั้งแม่น้ำมีทั้งทุ่งนาสรุปง่ายๆถ้าไม่ขี้เกียจทำงานไม่อดตายคนที่นี่ทำมาหากินอยู่บนภูเขาแห่งนี้อันนี้ก็คือประเด็นนะ ที่สร้างมัสยิดก็คือปี2167ก็300 กว่าปีแล้วนี่ก็คือว่ากันว่าเป็น1 ใน 4ของโลกมัสยิดที่สร้างขึ้นด้วยไม้ไม่ใช้ตะปูและยังสามารถใช้ประโยชน์อยู่ทุกวันถ้าไม่มาก็คงไม่ได้ยินนะฮะแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผมว่าสวรรค์ก็คงถูกเขียนทับอะเหมือนหลายๆเรื่องในอดีตหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดก็เริ่มเข้าใจแล้วฮะว่าการที่ถูกปลายปากกาของคนนอกขีดเส้นนะฮะให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามมันทำลายความรู้สึกกันแค่ไหนที่สำคัญเท่าที่ฟังมันไม่ใช่แค่บ้านนะฮะหรือว่าพื้นที่ทำกินของชาวบ้านละแต่วัดพุทธก็โดนและยังมีสถานที่ราชการฮะอย่างโรงพยาบาลเองก็โดนตั้งสติกันอีกทีวันนี้ก็ไม่น่าจะทันที่จะไปฮะคงเป็นพรุ่งนี้แล้วกันที่เราต้องไปให้เห็นกับตาวันแรกที่เดินเข้าป่าจนมาตอนนี้นี่ก็ไม่คิดว่าจะมาลึกถึงมัสยิดตะโลมะเนานะฮะกับประเด็นพื้นที่อุทยานนะฮะตอนนี้ผมว่าเป็นหลักฐานที่ใช้คานน้ำหนักกันได้ดีทีเดียวหมู่บ้านนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยคืออยู่ในตำบลปาโลกาสมอชื่อบ้านไม้แห่อย่างกรณีมัสยิดตะโลมะเนาะ390 ปีเขาเพิ่งมาออกโฉนดให้เมื่อปี53เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่ากระทบกระเทือนจิตใจชาวบ้านคือการบังคับใช้กฎหมายที่ทำให้คนที่ถูกกฎหมายอยู่ในที่ดินเดิมบรรพบุรุษ390 ปีเนี่ยเป็นคนผิดกฎหมายจากกฎหมายที่เราออกเมื่อปี2542เราทำแบบนี้กันในสังคมนี้ได้ยังไงเราก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องด้วยซ้ำแต่ไอ้เส้นที่ว่าเนี่ยมันแอบล่วงล้ำไปถึงความรู้สึกแกแล้วก็ความเชื่อคือเราสู้มาตั้งแต่ปี49เข้าประมาณ14 ปีที่เราต่อสู้ต้องมีความหวังมีความเรื่องตลอดเลยพอมีมติครม14 ตุลา 51ต้องมีความหวังว่าจะได้ทางสมตเองก็ผลักดันให้ออกหนังสือประกาศว่าชาวบ้านในเกาะในขอในดอลลาร์ในสามารถอยู่กรอบประกาศเขตอุทยานแห่งชาติก็มาจะงัดถอยหลังกับพรบอุทยานปี62ที่ประกาศมาใหม่นี้ก็เลยทำให้พี่น้องที่เขาบูโดย้อนกลับมาใหม่นับศูนย์ใหม่
แต่คนที่นี่รับไม่ได้ ถ้าดูจากประวัติชนคือที่ของเขาอยู่กองประกาศเขตอุทยาน พอเส้นเขตแดนมันไม่ชัดที่ดินก็ไม่กล้าออกโฉนดให้แต่พอหลังจากที่เราทำงานตั้งแต่ปี 49 เนี่ยเราทำแนวเขตเราเดินรอบเทือกเขาบูโด2 ลูกเนี่ยที่สุไหงบดีแถบสุขิรินแล้วก็เทือกเขาบูโดบาเจาะกระพรเนี่ยหลังจากแนวเขตชัดเนี่ยพวกที่อยู่นอกเขตเกือบทั้งหมดก็ได้รับโฉนดให้ชาวบ้านมาจำนวนหนึ่งแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ดินที่อยู่ในเขตที่ประกาศเขตปี 42 เนี่ยยังไม่ได้ถูกกันออกแม้แต่แปลงเดียว เอ้ายังไงเนี่ย14 ปีแต่ก็ยังไม่ได้ที่ทำกินคืน ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะแต่ว่ามันไม่ทำที่ไม่ทำเพราะว่าถ้าทำได้อะหมายถึงว่าไอ้โมเดลของการทำแก้ไขปัญหาแบบเข้มงวดแล้วก็เข้มแข็งแบบบูโดเนี่ยที่กันแนวเขตมีแผนที่รายแปลงมีอะไรแล้วทำเป็น10 ปีเนี่ยคือถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่แล้วมันยอมกันออกตามเนี้ยมันหมายถึงอีกเป็นร้อยอุทยานที่มันจะต้องทำ ไม่ให้เยอะจริงว่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนนะครับ เราไปบ้านเชิงเขาบ้านเชิงเขาเนี่ยอยู่ตำบลปารุกาสามะมี11 หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเดียวที่เป็นหมู่บ้านพุทธโบสถ์วัดก็อยู่ในเขตอุทยานตอนนี้นะครับเรากำลังมาสู่ที่วัดเชิงเขานะครับผมเป็นวัดที่อยู่ในปัญหาคอนฟลิกต์ของเราระหว่างอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีกับชุมชนนะครับเอาเลิกใช้กันหน่อยเป็นไงบ้างวะชาติทิ้งไว้นี่แล้วกันถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยนี่พึ่งความจริงกันดีกว่าผมว่าระยะวัดนะกำแพงนู้นถึงกำแพงนู้นขึ้นไปบนนู้นเลยนี่ลวดนี่แหละกำแพงนู้นกำแพงนี้นู่นถึงไปที่ราบบนนู้นไปที่ทำกินอีกที่ทำกินของชาวบ้านอยู่บนราบนู้นมีอีกเกิดที่นี่ครับแม่กับคนที่นี่ก็อยู่มาจนวัด3 วัดแล้วนี่วัดหลังสุดผมเชื่อว่ารากเหง้าเดิมอิสลามบางส่วนที่ไม่รับอิสลามก็รับไปไอ้พวกที่ไม่ยอมรับก็อพยพก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โบราณนะครับมีพ่อตาผมกับเพื่อนที่เป็นอิสลามทุกบักใหญ่พูด2 ภาษาอยู่พ่อตาผมคนพูดภาษาไทยคนที่ตามหลังเพื่อนนั้นพูดภาษามลายูโต้ตอบกันสบายดีแปลก เมื่อก่อนนี่เขาปากป้ายไว้กับต้นไม้ใหญ่ข้ามไม่ได้นี่ตรงนี้ใช่ไหมข้ามช่องนี้ได้นี่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ออกทางไหนนะเนี่ยทหารมาตั้งกองอยู่นี่เพราะว่านี้ทหารอยู่มาปลูกสร้างอะไรขึ้นอยู่มันติดลวดหนามอ่ะถ้าที่ผมคุ้นน่ะอยู่ตรงนู้นผมรู้ต้นไม้ที่ติดป้ายเดี๋ยวเหลือตอแล้วเราเขาตอกป้ายเป็นเขตป่าสงวนทีนี้เดี๋ยวหาช่องทางถ้าได้ข้ามไปหน่อยนึงนะดูเหมือนจะจริงเกินไปไม่รอแล้วฮะจุดนี้ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านเขาทำแต่ที่ชาวบ้านเขาให้ตั้งโรงพยาบาลเนี่ยเพราะชาวบ้านเขาก็ต้องการโรงพยาบาลเส้นเนี่ยอยู่ในระหว่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนมันมีต้นไทรอยู่ตรงนี้มันเป็นต้นไทรแล้วก็เขตนี้แล้วก็เราจะทำเป็นสีแดงอ่ะที่ต้นไม้ใหญ่ๆน่ะเลยไปประมาณประปานิดนึงแทงเนี่ยแหละใช่ฮะผ่าครึ่งโรงของส่วนราชการเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการให้นะแต่ของชาวบ้านอะไรเนี่ยก็ต้องไปแสดงความจำนงให้ในเรื่องที่ดินนี่แหละเดี๋ยวว่าแต่คุณลุงนี่หาทางออกได้ยังไงโอ้รวดหนามของทหารใช่แล้วไม่มีทางออกเส้นมันขีดลงมาก็จริงเขาไม่โอเคก็จริงแต่สุดท้ายเขาไม่ได้อยากจะเอาเส้นนั้นออกไปขนาดนั้นเขาแค่อาจจะต้องการคำตอบว่าทำไมเส้นนี้ถึงถูกขีดขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้ถูกคุยกับเขาก่อนนะเราคิดว่ามันเป็นวิธีคิดของรัฐที่เหมือนพยายามจะบอกว่าอันนี้คือการอนุรักษ์ธรรมชาติโดยการบอกว่าอันนี้เราจะขีดเส้นเป็นอุทยานเราจะมาดูแลป่าเราจะเก็บพื้นที่ป่าของประเทศไทยให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็คำเนี้ยก็เป็นคำที่ใช้โฆษณาให้คนเมืองด้วยว่าแบบว่าเนี่ยการประกาศเขตอุทยานมันจะทำให้เรามีพื้นที่ป่ามากขึ้นโชว์ตัวเลขมาอะไรเงี้ยแต่ปัญหาของวิธีคิด
เนี้ยอย่างหนึ่งคือในตัวเลขพื้นที่ป่าตารางกิโลเมตรอะไรพวกนั้นอ่ะมันคือชีวิตคนมันคือที่ดินทำกินของคนที่นี่ที่ทำกินมันสำคัญกับเขายังไงนะมันเห็นเลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณเด็ดใบไม้เด็ดผลไม้จากสวนคุณไม่ได้นะอาหารที่เคยกินกันมาตลอดชีวิตเมนูนี้ทำไม่ได้แล้วเอาแค่เลยไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเงินหรือเปล่าแต่คุณขาดอาหารไปอย่างนึงที่คุณเคยทำได้นี่ก็หนักเหมือนกับที่เรามองว่าป่าคือป่าชุมชนคือชุมชนนะแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นเขาอยู่กันแบบว่าชุมชนกับป่าเนี่ยผสมผสานกันมากๆมาตลอดกลายเป็นว่าชาวบ้านอ่ะกับคนในเมืองเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามมองตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยมองเส้นแบ่งตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยซึ่งอันเนี้ยเปลี่ยนในระบบแบบใช้คำว่ากฎหมายเอกสารต่างๆก็ยากส่วนหนึ่งนะแต่เปลี่ยนใน perception ของคนอ่ะเปลี่ยนที่ทำให้คนเมืองแบบเรารู้สึกว่าชุมชนกับป่าเนี่ยมันคืออันเดียวกันได้อันนี้ยากกว่าก็มีส่วนครับแต่ผมมองว่าคนกรุงคือมองในแบบที่เราถูกปลูกฝังมาแหละว่าคนที่อยู่ป่ามันอาจจะทำลายป่าได้เนาะการที่มีป่าเยอะๆทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มองในมุมมองของมนุษย์หรือมิติอื่นๆกระบวนการที่เราทำร่วมกันคือชาวบ้านไม่ได้ทำฝ่ายเดียวนะครับเวลาเดินสำรวจที่ดินบนภูเขาเนี่ยอำเภอไปด้วยตัวอุทยานก็ไปด้วยตัวชาวบ้านก็ไปด้วยทางจิสตาก็ไปด้วยเพราะถ้าทำโดยฝ่ายชาวบ้านฝ่ายเดียวหรือว่าทำโดยรัฐฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็เป็นคู่กลหาเป็นปรปักษ์ไม่จบเราก็เลยเลือกวิธีที่จะทำร่วมกันลืมบอกหลังจากไปมัสยิดตะลุมะเนาะมาเมื่อวานที่เราบังบอกเราว่าชาวบ้านเนี่ยล้างแผนที่กันเองแต่วันที่2นี้คือเราต้องมาดูพื้นที่ทับซ้อนด้วยคราวนี้เดี๋ยวเรารีบกลับไปกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยล่างแผนที่แล้วก็จะทันเดินป่ากับทุกคนไหมฉันจึงตอบอยากไปไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไปเหมือนตอนที่เขาไปติดต่อแบบแบบช่วยดำเนินการหรือแบบขอเอกสารนู่นนี่นั่นได้ไหมแบบเรื่องที่ดินนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีกำลังคนมากพอที่จะมาดำเนินการวัดทุกแปลงในชุมชนอะไรเงี้ยก็บอกทำเองก็ได้ภาพชาวบ้านเมื่อ14ปีก่อนกับการจับ GPS พื้นที่ทั้งภูเขายังไงเนี่ยก็เลยขอให้เขาแบบช่วยอบรมให้หน่อยว่าถ้างั้นวัด GPS ทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอบรมเขาบอกไปอบรมกันแบบ40คนทำเป็นอยู่10คนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยากมากแล้วก็เริ่มทำแค่ในหมู่บ้านตรงแบบตรงมาแฮตรงแบบแค่อำเภอนี้อำเภอเดียวอะไรเงี้ยมันจะมีเอกสารตัวหนึ่งที่เขาติดต่อให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเอาเริ่มที่มาแฮนะเอาไปให้ชุมชนเขียนก็คือมันเขียนว่าบ้านตัวเองอยู่ถนนอะไรเงี้ยอยู่ติดกับใครหน้าบ้านติดกับใครข้างบ้านทางซ้ายทางขวาข้างหลังติดกับใครบ้างแล้วก็ให้คนที่อยู่รอบๆบ้านตัวเองเซ็นรับรองว่าบ้านฉันติดกับคนนี้จริงอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเขียนแบบหน้าตารูปร่างของบ้านใครเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงไหนอะไรเงี้ยเป็นตัว L หรืออะไรเงี้ยให้วาดรูปมาด้วยคือถ้าว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นนึงแล้วก็เอาจิ๊กซอว์เหล่านี้ของทุกๆบ้านใน1หมู่บ้านมาต่อกันอย่างที่เขาเริ่มที่มาแฮที่แรกตอนนั้นเขาไม่มีข้อมูลเข้าถ่ายทางอากาศเลยเขาเลยต้องแบบไปขอซื้อจากหน่วยงานที่ทำเรื่องแบบที่ดินเรื่องแผนที่อะไรเงี้ยมาแบบเสียเป็นแสนเหมือนกันนะเพื่อที่จะเอาแผนที่ทางอากาศของแค่ชุมชนเขาก็เอามาเดินเองพิกัดเองจนออกมาเป็นโมเดลที่แบบว่าไปยืนทำเนียบได้ที่อยากได้บ้านคืนก็ต้องลงทุนลงแรงสินะแต่ว่าอันนึงที่เห็นก็คือแบบว่ายังเข้าไปไม่ลึกเลยนะแต่ว่าเนี่ยอันนี้พวกเรานี่มันคือสวนเขาใช่ไหมแต่ว่าเรามองไม่ออกมันคือป่าหรือสวนถ้า Y729 099นี่ได้แค่พิกัดหมุดที่หมุด1ก็อะไรก็ไปก็หมุดต่อหมุดที่2ประมาณนั้นแล้วก็เดินให้ครบเนาะเดินให้ครบ GPS ที่ว่ายากแล้วการเดินเท้าทุกตารางเมตรทั้งภูเขาที่ว่าลำบากก็ยังไม่พอ14ปีที่สู้400ปีที่อยู่กันมาก็ยังไม่มีน้ำหนักเท่าเจ้าพรบ62นี่มันร้ายจริงๆจนยันมีปัญหาเรื่องใหญ่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องพรบฉบับใหม่คือ26พฤศจิกายน62เราก็พบว่าพรบอุทยาน62นี่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่กับชาวบ้านเพราะว่าขบวนการที่ชาวบ้านทำมาทั้งหมดถูกพับลงไปทั้งหมดพี่น้องทุกคนรอบเทือกเขาบูโดเนี่ยต้องไปยื่นคำร้องเพื่อแสดงตนในการครอบครองที่ดินในเขตบูโดสมมติมี500แปลงใช่ไหมมันต้องมีคนที่ต้องคัดออกเหมือนแม้ว่าพื้นที่รากชันพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น1ชั้น2ต้องออกประเด็นที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยความแตกแยกในชุมชนต้องมีแน่
ทำไมของนายกได้ของนายขอไม่ได้ มันเป็นเพียงการลงมาสำรวจ และก็ไปรังวัดแบบช่วยๆและก็เขามาประกาศ200 กว่าวันนะอยู่ในสำนักงาน แต่ชาวบ้านรู้จริงๆเพียงเดือน2 เดือนเองเขาไม่ได้ประกาศที่จริงถ้าเขาประกาศและก็ประชาสัมพันธ์240 วัน การเตรียมตัวของเครือข่ายของชาวบ้านทันแต่เขามาประกาศตอนเดือน2 เดือนที่จะหมดเวลาถ้าดูกฎหมายนี้ถ้าใครไม่ทันหมดสิทธินะหมดสิทธิและก็มีชาวบ้านบางส่วนผมมองว่าประมาณ 30-40% นะที่ไม่มาคือเขาไม่มีตัวเลือกไงพอมีช้อยมาเขาก็ต้องเลือกที่จะหยิบไว้เขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่เขาจะเลือก1 2 3 4ได้คือได้โฉนดมาบางทีไม่รู้ได้เป็นโฉนดแบบไหนคุดแดงหรือคุดดำอะไรเงี้ยบางโฉนดแบบไม่สามารถเอาไปใช้ที่สุดสิทธิ์ด้วยการเข้าถึงหรือด้วยองค์ความรู้หรือว่าความทางการของราชการอ่ะมันก็ทำให้เขาไม่รู้ว่าจริงๆเขาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเมื่อมีกฎหมายพรบอุทยาน62แล้วการต่อสู้มันเริ่มเจอทางตันนะมันยากนะที่จะลบการประกาศทับที่นั้นหนึ่งแล้วเราต่อสู้เรื่องมติครม62หลายๆอย่างนะแต่ก็มาเพิ่มตัวนี้ต่อนี่โอ้โหมันยิ่งเอาภาระจะต้องแบกเพื่อสู้เพื่อเรียกร้องมาซึ่งสิทธิของเราเนี่ยมันยิ่งยากกับคนทำงานเลยนะเขาว่าจะคืนให้ชาวบ้านเฉพาะชุมชนใช้โฉนดใบเดียวความหวังยังไงก็ได้ถ้าโฉนดส่วนบุคคลนี้ขายได้ถ้าโฉนดชุมชนนี้ขายไม่ได้เพราะว่าใบเดียวแต่ละชุมชนใบเดียวโอเคขอให้คืนชาวบ้านก็ดีใจพอสุดท้ายเกิดพรบ62ยิ่งท้อผมรู้แล้วรู้ตัวแล้วผมปล่อยไม่ไหวแล้วก็หมอบหมายให้มะ13ต่อไปแล้วให้มะหาเพื่อนหาอะไรให้ดีแล้วก็ศึกษาให้กับเยาวชนด้วยให้เขารู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องเราเดือดร้อนเราจะเสียบ้านเราไปสิ่งที่ปอจีพูดมันคือความบริสุทธิ์ก็หมายถึงว่าเขาโดนกระทำอะไรมาตั้งแต่เริ่มต้นยันมาถึงเขาส่งไม้ต่อให้กับพวกแบมาว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วร่างกายเขาไม่พร้อมแล้วแต่เขาก็ได้ส่งมอบในสิ่งที่เขาทำมาให้กับพวกคนรุ่นใหม่เนี่ยว่าอย่าทิ้งชาวบ้านแล้วก็ต้องดำเนินเรื่องนี้ต่อไปอย่าหยุดแบวีก็บอกว่าเนี่ยขนาดอันนี้ยังต่อสู้อุทยานแห่งชาติบูโดไม่เสร็จเลยแต่ตอนนี้แบวีทำสไลด์เพื่อเตรียมที่จะช่วยอีกอุทยานหนึ่งอยู่ทุกคนแบบไม่หยุดสู้จริงๆอ่ะถึงแม้มันจะแบบหมดหวังแค่ไหนก็ตามเขาเองนะคะคือคนที่เขาหวงแหนพื้นที่ตรงนั้นความเขียวขจีความอุดมสมบูรณ์คือเขาส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นว่าแบบว่าเข้าไปอ่ะเราเอาแค่นี้นะเหมือนพ่อบอกลูกบอกหลานอะไรอย่างเงี้ยมันมีการส่งต่อความคิดแบบนี้กันว่าแบบเราเข้าไปหาประโยชน์จากป่าแต่เราอย่าทำลายป่าเพราะสุดท้ายถ้าเราทำลายป่าเราก็ไม่สามารถเก็บผลผลิตในวันต่อๆไปในอนาคตได้อะไรเงี้ยคือสมมุติเราบอกว่ามันมีช่วงต่าง20 ปีเพราะพรบ62อ่ะสมมุติเลยนะว่าผ่าน20 ปีนี้ไปแล้วอ่ะต่อให้ได้ที่ดินคืนมาเราไม่แน่ใจว่าเด็กที่เกิดหลังจากนี้ไป20 ปีอ่ะจะเข้าใจการอยู่ร่วมกับป่าโดยที่ไม่ทำลายป่าแบบที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ทำได้ไหมคือถ้าบางคนถูกทับที่ดินทางกินถ้าปรับตัวได้คือปรับตัวได้ในแง่ที่ถ้าเราย้ายลูกโรงเรียนลูกได้หรือว่าเราไปหางานใหม่ได้มันก็คงไม่เกิดปัญหาที่น่าหนักใจแต่บางคนมันก็เงื่อนไขมันมีแต่ละคนก็ไม่เท่ากันก็อยากจะให้มันเรื่องนี้มันขยายออกไปสู่วงกว้างๆให้มากขึ้นจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยก่อนที่จะมาแล้วมันจะมีคนอีกสักกี่คนน่ะตั้งมากตั้งหลายที่ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องการจัดการที่ดินหรือพื้นที่ทับซ้อนแบบนี้อยู่อะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเสียงของพวกเราซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่ได้แค่ไหนมันสามารถขยายเรื่องนี้ได้แล้วว่านั่นก็โอเคแล้วนะถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การต่อสู้ของพี่ๆเขาง่ายขึ้นสักนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องที่โดยทั่วไปแล้วอ่ะคนเหล่านี้ตัวเล็กตัวน้อยในสายตารัฐหรือเรื่องเหล่านี้เบาบางไปในสายตาสื่อมันมีความเป็นไปได้เต็มไปหมดที่จะทำให้ปัญหานี้มันอย่างน้อยมันเบาบางลงไม่หนักหนาขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ทำได้คือจะมาบอกว่ากฎหมายมันไม่ต้องใช้กับทุกคนมันก็ไม่ได้หรอกกฎหมายมันต้องออกมาเพื่อแบบนี้คำถามก็คือไอกระบวนการออกกฎหมายเองของประเทศเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาด้วยว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนล้านคนเนี่ยคนล้านคนนี้อยู่ตรงไหนในกลไกการออกกฎหมายข
ข้อนี้เหรอ พี่คิดว่าต้องมาเข้าใจวิถีชีวิตอย่างกรณีอย่างบูโดเนี่ยมันชัดเจนมากเราบอกย้ายชาวบ้านลงมาชาวบ้านจะกินอะไร จะกินอะไร จะให้เขาประกอบอาชีพอะไรไปอยู่มาเลก็ไม่ได้สบายไปอยู่เป็นลูกจ้างเขาทั้งนั้นถ้าเลือกได้เขาไม่อยากไปหรอกครับถ้าบ้านเรามันมีที่ดินทำกินพอมันมีอาชีพพอที่เขาจะเลี้ยงใครอยากจะห่างครอบครัวไม่มีหรอกที่ดินประเทศไทย320ล้านไร่มีที่ดิน100ล้านไร่ที่ออกให้เอกชนก็คือบุคคลนิติบุคคลอะไรทั้งหลายคน 90% ถือครองที่ดิน 10% ของประเทศที่มีอยู่คน 10% ที่มีอยู่ถือครองที่ดิน 90% มันเป็นสามเหลี่ยมกับหัวที่จริงมันต้องเท่าเทียมเลยเราควรจะมีที่ดินที่เป็นคุณค่าให้คนได้มีอาหารกินบริโภคกันหรือเราคิดว่าที่ดินมันควรจะเป็นสินค้าคนที่มีที่ดินมากที่สุดในประเทศไทยคนเดียว 630,000 ไร่ในขณะที่เรามีประชากรที่ไม่มีที่ดินทำกิน 12.5 ล้านคนอันนี้ข้อมูลจากการลงทะเบียนคนยากจนปี 2547 นะคน 12.5 ล้านคนไม่ดีที่ดินทำกินพอเพียงในการดำรงชีวิตอยู่อันนี้ในชนบทในเมือง 6.5 ล้านคนไม่มีที่อยู่อาศัยถ้ารวม2กลุ่มนี้ประมาณ20ล้านคนคือเราปล่อยให้ความเหลื่อมล้ำเรื่องที่ดินของสังคมไทยเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงถึงแม้ว่าเจตนาเขาอาจจะรักษาพื้นที่ป่าไว้ให้มากที่สุดก็ตามแต่ว่าผมก็ปลูกต้นไม้นะผมก็เป็นชาวสวนปลูกต้นไม้ด้วยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าป่าไม่สำคัญแต่ผมคิดว่าชีวิตคนสำคัญวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไป